สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว IT Locker วันนี้กลับมาตามสัญญาค่ะเราจะมาอันบ็อกตัวนี้เลยนี่สายรุ่น X2 นะคะของ Huawei Premium Product นะคะนี่วันนี้เราจะมาอันบ็อกของตัว Type C กับ Micro USB นะคะตามสัญญามาดูที่กล่องก่อนเลยสายรุ่น X2 ตัวนี้นะคะทำออกมาทั้งหมด3แบบก็คือมีของ Type C Micro USB แล้วก็ Apple Device นะคะกล่องทั้งหมด3แบบนี้นะคะจะทำมาแพทเทิร์นเดียวกันแต่ว่าจะมีสีที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอย่างซ้ายสุดนะคะจะเป็นของ Apple Device แล้วก็ตรงกลาง2กล่องนี้จะเป็นของ Micro USB นะคะขวาสุดจะเป็นของ Type C นั่นเองทั้ง3รุ่นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Apple Micro หรือ Type C จะมีความยาวเท่ากันคือ1เมตรส่วนสีเนี่ยของ Apple กับ Micro USB เนี่ยจะทำออกมาเหมือนกันคือ3สีนะคะจะมีสีชมพูสีทองแล้วก็สีเงินส่วนของ Type C เนี่ยจะมีแค่สีทองสีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะเจ้าตัวนี้ค่ะ X2 อย่างที่วิดีโอที่แล้วบอกไปนะคะเป็นรุ่น Rapid Charging Rapid Charging หมายความว่าเป็นสายชาร์จไฟเร็วนะคะมีประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ชอบชาร์จแป๊บแล้วก็หรือว่าต้องรีบชาร์จอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยทีเดียวหรืออย่างของ Type C เนี่ยค่ะมีเพื่อนๆหลายคนอย่างเช่นคนที่ใช้ Nexus 6P นะคะที่บ้านมีเหมือนกันจะมีปัญหามากเลยคือสาย Type C ทั่วไปเนี่ยจะชาร์จไฟช้าสำหรับรุ่นพวกนี้มีโทรศัพท์หลายรุ่นที่ออกมาต้องการใช้สาย Rapid Charge นะคะถ้าเกิดใช้สายชาร์จทั่วไปเนี่ยมันจะช้ามากก็อย่างเช่น Nexus 6P นะคะก็ยังไงเดี๋ยวเรามาลองแกะตัว Type C ให้ดูก่อนละกันเนาะType C นะคะที่บอกว่าเป็นสีทองมีสีเดียวเท่านั้นเลยสายรุ่นนี้นะคะ X2 จะเป็นสายเชือกถักค่ะซึ่งจะเป็นเชือกถักที่มีความเงาประมาณหนึ่งแล้วก็ส่วนหัวจะเหมือนเป็นเหลือบๆมุกนิดนึงนะคะแบบนี้ตัวสายมีความยืดหยุ่นดีค่ะตรงข้อต่อระหว่างหัวกับสายก็จะมีความแข็งเป็นวัสดุที่แข็งขึ้นมานะคะจะคล้ายๆรุ่นอื่นของโฮโค่ค่ะที่มีความทนทานตรงหัวสายค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนตัวหัวสายฝั่ง Type C นะแล้วนี่ก็ฝั่ง USB ค่ะทำออกมางานสวยมากๆเลยรุ่นนี้ถือว่างานดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะคะของโฮโค่เดี๋ยวลองให้ดูใกล้ๆนะคะงานดีมากๆเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ของตัว Micro USB ละกันนะคะเดี๋ยวแกะสีชมพูก่อนเลยรุ่นนี้นะคะตัวสีชมพูเนี่ยเขาจะทำออกมาค่อนข้างชมพูสว่างเลยทีเดียวถ้าใครเป็นสาวกสีชมพูหรือว่าสาวๆคนไหนที่ชอบสายสีหวานเนี่ยน่าจะชอบใจสีของรุ่นนี้เลยมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นของโฮโค่นะคะบางรุ่นของโฮโค่เนี่ยทำเป็นโลสโกแต่ตัวนี้นี่จะเป็นชมพูสว่างเลยแบบนี้นะคะชมพูหัวใสก็จะเหลือบมุกนิดนึงจริงๆแล้วเหลือบมุกเนี่ยไม่มากนะคะอย่างถ้าเกิดผู้ชายอยากใช้ตัวสีทองหรือสีเทาเนี่ยใช้ได้นะคะไม่ได้เหลือบมุกเยอะแยะตัวโลโก้สกรีนมาคมชัดเดี๋ยวให้ดูหัวสายใกล้ๆค่ะหัวสายอย่างนี้เลยงานดีงานเนียบมากๆเดี๋ยวแกะสีทองให้ดูด้วยนะคะนี่ตัวนี้เป็นสีทอง
ก็จะเป็นเงาเหมือนกันค่ะหัวสายก็จะเหลือบๆนิดนึงนะคะแบบนี้อย่างที่บอกไปนะคะรุ่น Micro USB กับตัวของ Apple Device อะค่ะมันจะทำมาทั้งหมด3สีแต่บังเอิญ IT Locker ไม่มีสีเทาของ Micro USB ให้ดูนะคะถ้าไงเดี๋ยวจะขออนุญาตแกะตัวของ Apple ที่เป็นสีเทาให้ดูแทนละกันเพราะว่าเป็นสีเหมือนสีเดียวกันเลยนะคะนี่นะคะตัวนี้เป็นสีเทามันจะมีเหลือบนิดหน่อยเหมือนกันค่ะหัวงานสวยทุกรุ่นเลยทั้ง3แบบเลยเจ้าตัว X2 ตัวนี้นะคะเดี๋ยวหยิบสีขึ้นมาให้ดูเทียบกัน3สีซึ่งถ้าเป็นตัวสีทองเนี่ยค่ะก็จะสีเดียวกันเหมือนกันเลยนะคะแบบนี้อย่างที่บอกไปนะคะรุ่นตัวนี้เนี่ยเป็น Rapid Charge ถ้าไงเดี๋ยวทาง IT Locker ขออนุญาตไปลองเทสดูก่อนนะคะว่าเจ้า Rapid Charge เนี่ยมันชาร์จไฟเร็วกว่าสายชาร์จธรรมดารุ่นอื่นๆมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวจะกลับมารีวิวกันให้ฟังว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยดีงามยังไงนะคะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด Subscribe ช่อง IT Locker ด้วยนะคะถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ itlockershop.com หรือว่าที่ IT Locker Facebook หรือ Instagram ก็ได้เช่นกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ